สงบนิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนไร้ปลาท้องทาราปกป้องศัตรูได้ถึงเวลาอาหารสำราญใจกระแทกตัวแหวกว่ายเต็มทาราสูตรมัทฉา52เกษตรกรขี้โม้เรามิตรเกษตรที่ดี